เช้านี้ก็ยามเบ็ดครับใส่ลูกมะเดื่อก็2 ตัวครับวันนี้เช้านี้2 ตัวตัวนี้ก็ประมาณสัก4 โลส่วนตัวนี้ดึงกิ่งไผ่ครับกิ่งไผ่ครับมีสายเชือกดึงโน้มจนลูกมาหมดตัวนี้ก็ประมาณสักนี่ครับประมาณสัก5 ถึง 7 โล 7-8 โลได้ยกขึ้นแทบไม่ไหวครับได้แล้ว2 แต้มครับผมโอ้สุดยอดดีเบ็ดไม่ขาดครับไม่ขาดโอ้โหเป็นปลาบึกครับปลาบึก